ที่หลังบ้านนะครับวันนี้ฝนตกแรงอีกแล้วนะครับนี่เป็นตกช่วงบ่ายเลยครับนี่แรงแรงแรงดูน้ำไหลก็รู้นี่ตัวบ้านอยู่ฝั่งนี้อันนี้ข้างบ้านมียุ้งข้าวนี่ดูตรงต้นมะพร้าวนี่ฝนเริ่มมีลมมาแล้วนะครับลมกระโชกมาแล้วนะครับก็ตกแรงอยู่นะครับไปดูใกล้ๆนี่อย่าลืมนะครับเอาร่มมาด้วยเห็นไหมครับร่มมีกางร่มมาด้วยเลยนี่แหละนี่ครับก็จะมีร่มกลางมาเห็นไหมครับจะให้ฝนถูกตกแรงเลยนะครับแรงเลยดูรางน้ำนี่นะครับขอกลางฝนอย่าลืมร่มไปด้วยครับ